สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้แนนมีเมนูอาหารแบบแคลอรี่ต่ำมาฝากกันค่ะนั่นก็คือเมนูซุปเส้นอุด้งน้ำใสนะคะสำหรับเมนูนี้นะคะเครื่องปรุงจะแบบน้อยมากแล้วก็จะใช้อกไก่ด้วยในการทำจะช่วยแบบให้คนที่กำลังควบคุมน้ำหนักเนี่ยสามารถทานเมนูนี้ได้ด้วยค่ะเรามาทำเมนูซุปเส้นอุด้งน้ำใสกันเลยนะคะอันนี้แนนก็แค่ใส่น้ำลงไปต้มแค่นั้นเองค่ะเดี๋ยวเราจะลวกตัวอกไก่ไว้ก่อนนะคะก่อนลวกก็ปรุงด้วยเกลือพริกไทยนิดหน่อยค่ะก็แค่เหมือนแบบใส่ลงไปให้มันแบบพอมีรสชาติที่เนื้อหรือว่าถ้าใครอยากให้แบบเข้าเนื้อหน่อยก็หมักทิ้งไว้หน่อยก็ได้นะคะสักประมาณครึ่งชั่วโมงก็ได้แล้วค่ะลงไปทั้งชิ้นเลยต้มลงไปเลยต้มให้แค่แบบพอสุกนะคะถึงข้างในแล้วก็น้ำอันนี้ไม่ต้องทิ้งเดี๋ยวเราจะทำต่อเลยเดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะอันนี้ไก่ก็เริ่มสุกแล้วนะคะถ้าหากใครอยากให้มันสุกเร็วกว่านี้ก็หั่นเป็นชิ้นเล็กกว่านี้หน่อยก็ได้ค่ะอันนี้เดี๋ยวแนนต้องเอาไปฉีกนะคะถ้าหากเราฉีกออกมาแล้วมันไม่สุกใช่ป่ะนำเข้าไมโครเวฟก็ได้ค่ะเดี๋ยวมันก็จะสุกเองอย่างนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้อันนี้ไก่เดี๋ยวแนนจะเอาไปฉีกนะคะพักไว้ก่อนแล้วน้ำซุปอันนี้ใช้ต่อเลยใส่แครอทลงไปค่ะก็หอมใหญ่ค่ะหรือว่าใครจะใช้เป็นต้นหอมญี่ปุ่นก็ได้นะคะอันนี้ตามชอบตามสะดวกเลยค่ะต้มให้ผักแบบมันเปื่อยก่อนนะคะเดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะตอนนี้ผักเราก็เริ่มสุกแล้วก็เปื่อยแล้วนะคะทีนี้เราก็ใส่ตัวเส้นอุด้งนะคะใส่เส้นลงไปค่ะต้มสักประมาณ2 นาทีก็น่าจะสุกแล้วปรุงรสเพิ่มหน่อยก็ได้ค่ะเมื่อกี้ตัวไก่มันไม่ค่อยมีรสชาติใส่เกลือค่ะต้มทิ้งไว้สักประมาณ2 นาทีให้เส้นมันนิ่มนะคะอันนี้นันก็จะใส่ตัวเต้าหู้นิ่มไปด้วยค่ะเป็นเต้าหู้อ่อนแบบนิ่มๆเลยเต้าหู้คีนุเลยนะแล้วก็ต้มต่อไปเรื่อยๆให้เส้นมันสุกแค่นี้เดี๋ยวเราไปฉีกไก่แล้วก็จัดเสิร์ฟเลยค่ะอันนี้เราก็ฉีกไก่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เส้นที่เราต้มก็ได้ที่แล้วค่ะทีนี้เราก็แค่จัดใส่จานค่ะอันนี้จะเป็นอาหารแบบคลีนเลยนะเพราะว่ารสชาติจะออกแค่เค็มๆหวานจากผักนิดหน่อยแค่นั้นเองค่ะก็ใส่พวกแครอทแล้วก็เต้าหู้ไปด้วยแล้วเราก็ใส่ไก่ที่ฉีกลงไปโรยพริกไทยค่ะหอมซอยหน่อยน้ำมันงาค่ะเพิ่มความหอมเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูซุปเส้นอุด้งน้ำใสนะคะถ้าหากใครอยากทำเมนูเพื่อสุขภาพแบบนี้นะคะสามารถเข้าไปดูได้ค่ะที่เว็บไซต์ของเราที่ foodtravel.tv นะคะจะมีขั้นตอนวิธีการทำบอกแบบละเอียดเลยค่ะสำหรับวันนี้นันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ